การเดินทางอย่างเร่งรีบแทบไม่ได้หยุดพักของเพื่อนเก่าอย่างปานซึ่งเขาเดินตัดป่าตัดทุ่งตรงมาหาผมที่บ้านเขาเหม็นที่ซึ่งผมมาบุกเบิกที่ทางทำมาหากินกับเพื่อนสนิทหลายๆครัวอย่างเช่นว่าลุงทองบ่าวยาวและบ่าววีปานที่ล้มลุกคลุกคลานมาตลอดทางได้มาพร้อมกับข่าวร้ายบ้านข้าโดนปล้นบ้านข้าโดนปล้นอะเอ็งว่าอะไรวะปานใจเย็นๆตั้งสติแล้วค่อยๆเล่าผมบอกกับปานพลางลงจากเรือนยกพื้นสูงของผมและก้าวเท้าเข้าประคองเพื่อนให้ขึ้นเรือนเหล้าเถื่อนผสมน้ำผึ้งสดๆและน้ำอ้อยผสมมะนาวที่ผมผสมเข้าด้วยกันถูกรินใส่แก้วใหญ่และยื่นส่งให้กับปานเองกินนี่ซะก่อนนะแก่เหนื่อยมันเป็นค็อกเทลบ้านป่าสูตรของข้าเองผมยื่นเครื่องดื่มให้และปานก็ยกขึ้นซดอย่างกระหายเอ้ยเหลือไว้ให้ข้าบ้างนะเว้ยเฮ้ยมีเสียงเอะอะดังขึ้นที่ตีนบันไดเรือนและลุงทองกับเชิดก็โผล่เข้ามามาพอดีลุงทองเชิดมาเลยมีงานเข้าแล้วครับพวกผมบอกทีมงานและเรื่องราวอันน่าเศร้าก็ได้ถ่ายทอดออกจากปานซึ่งยังอยู่ในอารมณ์โกรธเศร้าและก็เหนื่อยเรื่องมันเป็นอย่างนี้ปานเริ่มข้าเข้าป่าฟังบางลาเข้าไป2-3 วันพอกลับออกมาที่บ้านพวกเขาก็ตายกันเกือบหมดแล้วเหลือแต่ราวีที่มันแอบอยู่แถวบ่อน้ำมันไปอาบน้ำพอดีมันก็เลยรอดราวีบอกกับข้าว่าไอ้ตัวหัวหน้าที่นำลูกน้องมาน่ะลูกน้องเรียกมันว่าพี่ร้องนี่แหละเสือฉลองผมอุทานแล้วเชิดก็ดิดนิ้วมือดังเปาะเองได้ถามราวีไหมว่าไอ้ตัวที่ชื่อฉลองน่ะรูปร่างหน้าตามันเป็นยังไงราวีพอจะจำได้ไหมข้าถามราวีบอกว่าไอ้ตัวที่ชื่อฉลองหรือไอ้หลองน่ะตัวมันดำหัวเถิกและเสียงของมันเหมือนกับกระเทยข้อมือซ้ายมีปานแดงถ้าอย่างนั้นก็ชัดเลยเชิดว่าเฉพาะเสียงของมันก็ใช่ไอ้หลองแล้วยิ่งปานแดงด้วยมันแน่นอนข้าเคยเล่นมันมาแล้วเมื่อหลายปีก่อนนี่นะถ้ามันได้ยินชื่อข้ามันไม่กล้าเสียงหรอกปานบอกเพื่อนๆก่อนแล้วป่านนี้มันไม่เปิดตูดไปถึงไหนต่อไหนแล้วหรือป้าเขารอบด้านแบบนี้ลุงทองถามข้าคิดว่าข้าพอจะรู้ว่าไอ้เสือหลองมันไปที่ไหนวะเชิดลุงทองถามจ้องตาเชิดเขม็งเขานางยวนเชิดตอบเสียงกระหึ่มพลางขยับผ้าเขียนพุงที่มีปืนพกคู่ใจเหน็บอยู่ไอ้ร้องระยำนั่นมันต้องพาพวกสมุนไปที่เขานางยวนแน่นอนลุงอีกอย่างนะเมียน้อยมันอีรำเพยก็อยู่ที่นั่นไปพวกเราเตรียมตัวไปลุยไอ้ร้องกันเชิดพูดทำท่าจะลุกขึ้นใจเย็นก่อนเชิดผมรีบห้ามน้ำส่งค็อกเทลบ้านป่าให้กับเชิดให้เขากินดับโมโหเราต้องวางแผนแล้วก็เตรียมอาวุธเรื่องไปไปแน่ว่าเรื่องของเองปานมันก็คือเรื่องของพวกเราแล้วว่าใครตายไปบ้างล่ะเพื่อนรักก็มีปู่ย่าของข้าป้าข้าหลานข้ารวม4 คนนี่ถ้าพ่อแม่ข้ายังอยู่ก็คงไม่รอดนี่ปู่ย่าแกเสียแล้วหรือไอ้หลองผมคำรามอย่างข้างแขนแน่นอกใจคิดไปถึงหญิงและชายชราท่าทางใจดีซึ่งเป็นปู่ย่าของปานที่แกจะต้องดีใจเสมอที่พวกเราแวะไปหาบัดนี้ปู่ย่าได้จากพวกเราไปแล้วอย่างกระทันหันก็ด้วยน้ำมือของไอ้ฉลองจอมโจรเลวที่มีคดีติดตัวเพียบอันว่าไอ้หลองหรือนายฉลองหรือเสือหลองนี่
เดิมทีก็เป็นชาวบ้านแถบถิ่นบางลาแล้วก็ทำตัวเป็นผู้มีอิทธิพลเป็นนักเลงอันธพาลหัวโจกตั้งแต่วัยรุ่นไปยิงเขาตายแล้วก็หนีไปกบดานอาศัยอยู่กับชุมชนเสือริงไปอยู่ไม่นานพอเสือริงเผลอมันก็ตีท้ายครัวและเอาเมียสาวของเสือริงพอไม่นานเรื่องแดงขึ้นมาก็อยู่ไม่ได้ต้องหนีตายไปหลายเดือนสุดท้ายมันก็กลับมาแล้วก็แอบดักเล่นงานเสือริงทีเผลอจนเสือริงตายมันก็ฉุดเอาระยะเมียเสือริงไปอยู่ด้วยแล้วก็สั่งชุมชนขึ้นที่เขานางยวนว่าหลังๆมันกำเริบขึ้นเรื่อยๆก่อนหน้านี้มันก็ปล้นบ้านกำนันดวงแต่ก็ไม่ได้อะไรเพราะว่ากำนันสู้และมีคนอยู่บนเรือนเยอะและมาบัดนี้ก็ไปเล่นงานคนแก่กับเด็กซึ่งก็คือปู่ย่าของป่านนั่นเองและทั้ง4 คนก็คือเด็กและคนแก่ก็ได้ตายอย่างน่าอนาถจากการกระทำอันเลวร้ายของไอ้เสือฉลองผู้บ้าคลั่งพวกเราอันมีผมลุงทองเชิดและปานนั่งวางแผนกันแล้วก็ดื่มค็อกเทลบ้านป่าหมดไปรวมหายต่างก็แยกย้ายกันเตรียมอาวุธเสบียงและของจำเป็นอื่นๆพวกเรากะกันว่าจะออกเดินทางกันเย็นนี้เลยลัดตัดป่าตัดเขาไปและคงจะถึงเขานางยวนช่วงค่ำหรืออาจจะดึกก็ไม่แน่พวกเรายังไม่เคยไปกันเลยแต่หนทางที่จะไปก็ไม่ง่ายด้วยต้องตัดผ่านดงดอยที่ร่ำลือกันว่าแรงร้ายโดยพูดพรายจนชาวบ้านและพรานธรรมดาไม่มีใครกล้าใช้เส้นทางลัดสายนี้ถ้าหากพวกเขาไม่ได้ไปกันเป็นหมู่คณะแล้วก็ไม่มีทางที่จะไปทางลัดนี่แน่นอนพวกเราได้ออกเดินทางกันอย่างเร่งรีบและเข้าสู่ชายดงใหญ่ในเวลาพลบค่ำพอดีซึ่งถ้าตัดทะลุดงนี้ออกไปก็จะเข้าเขตของนางยวนชุมโจรของไอ้หลองว้าวค่ำจนได้พวกเราคงจะไปถึงช่วงดึกๆเป็นแน่พวกเราเอายังไงดีป้านหันมาถามว่าไงแสนเชิดจะเอายังไงจะพักกลางป่ารั่วไปให้ถึงจะเอายังไงก็เอานะข้าจะได้ทั้งนั้นลุงทองว่าน้ำฟักใบจากออกมามวนเพราะนั้นก็เอาอย่างนี้นะเราเดินฝ่าความมืดกันไปก่อนไฟฉายเรามีกันทุกคนลุงทองออกนำนะผมน่าจะคุมท้ายเองสัตว์ร้ายมันชุมนะไม่ค่อยมีใครกล้าผ่านผมว่าเราจะไปพักกันใกล้ๆเขานางยวนตรงชายขอบของป่านี่แหละและพอรุ่งสางเราจะเข้าชุมโจรเพราะว่าถ้าเราเข้าไปตอนดึกๆเราน่ะไม่รู้จักชัยภูมิดีมองไม่เห็นและก็ไม่รู้ด้วยว่าไอ้หลองมันพักอยู่ที่ใดจะไม่พวกเราใช่เชิดว่าถ้าอย่างนั้นเราจะเดินกันไปกลางป่านี่แหละแล้วตีหนึ่งเราจะหยุดพักเชิดสรุปปิดท้ายการเดินทางในป่าลึกค่ำๆที่ไม่มีใครก็ทำกันแต่เราต้องทำเพราะภารกิจเป้าหมายมันยิ่งใหญ่สำหรับพวกเราความแค้นที่สุมแน่นอยู่ในอกทำให้พวกเราลืมนึกถึงอันตรายและความกลัวความลี้ลับที่มันแอบแฝงอยู่ในป่าแห่งนี้แต่ตอนนี้เจ้าสิ่งที่ว่านั่นต้องมองพวกเราอยู่อย่างยินดีที่บัดนี้ได้มีเหยื่อผ่านมาให้มันได้ล่าแล้วอย่างง่ายดายและเจ้าสิ่งนั้นบัดนี้ได้เริ่มเคลื่อนย้ายและเริ่มสะกดรอยตามพวกเรามาแล้วโดยที่ผมและคณะยังไม่มีใครรู้ตัวกันเลยแม้แต่คนเดียวพวกเราเดินกันไปท่ามกลางความมืดและเงียบสงบของยามดึกเพื่อนพวกเรายามนี้ก็คือลิดริงเรไรที่ยังคงส่งเสียงช่วยไม่ให้เงียบจนเกินไปจนเดินกันมาถึงไทรใหญ่ต้นหนึ่งที่ยืนต้นร่มครึ้มพวกเราก็ตัดสินใจพักกันตรงนั้นด้วยเวลาก็ย่างกลายเข้าเกือบตีหนึ่งนกป่าบางตัวส่งเสียงร้องว่ามือออกมายามดึกและมันคงเกาะอยู่บนยอดไทรเอามันตรงนี้เหรอวะลุงทองว่าอย่างอิดโรยพรางส่องไฟไปรอบๆพวกเราเพิ่มสัมภาระ
ผมรู้สึกปวดเบาจึงเดินเลี่ยงออกไปหลังต้นไทรป่าแต่สายตาของผมก็กวาดไปเห็นเจ้าสิ่งนั้นสิ่งที่ได้สะกดรอยตามเรามาตลอดเวลาขนในกายของผมลุกเกลียวเมื่อประทับสายตากับมันและสายตาคู่นั้นเหมือนกับมีมนต์สะกดวิญญาณจนผมรู้สึกเคลิบเคลิ้มเคว้งคว้างและเลื่อนลอยและจับพลันที่ข้างหูของผมก็กลับพลันมีเสียงกระซิบเบาๆอย่ามองตามันอย่ามองตามันผมสะดุ้งสติสัมปชัญญะค่อยๆกลับคืนมาและปืนพกสั้นที่ข้างเอวก็ถูกกระชากออกมาฝนเดียวไกลซึ่งมันเป็นเวลาเดียวกันกับที่เจ้าสิ่งนั้นก็ได้กระโจนเข้าใส่ปังกระสุนได้พุ่งออกจากปากกระบอกดูดเพชฌฆาตได้กลิ่นเหยื่อเจ้าสัตว์ประหลาดนั่นร้องมันโดนลูกปืนเข้าเต็มในตอนที่มันเพ่นโผนเข้ามาก็เท่ากับเข้ามารับลูกปืนเต็มแต่ให้ดับดิ้นลงไปตอนนี้เถิดอะไรกันนั่นเจ้าสัตว์หน้าประหลาดนั่นมันล้มฟุบลงแล้วกลับลุกขึ้นเป็นโผนหายเข้าป่าไปซะเฉยแต่มันรวดเร็วซะจนลุงทองและเพื่อนที่วิ่งตรงมาที่ผมก็ไม่ทันได้เห็นตัวมันซะแล้วเฮ้ยเกิดอะไรขึ้นวะแสนเอ็งยิงตัวอะไรวะข้าได้ยินเสียงมันร้องโอ้ดังหน้าสยดสยองพร้อมขนเหลือเกินตัวอะไรวะลุงทองถามก็ลิงประหลาดนะสิลุงผมก็เกือบเสร็จมันแล้วตัวมันเป็นลิงใหญ่แต่ว่าหน้ามันน่ะเหมือนกับบางไม่มีพิษแล้วก็ที่แขนของมันน่ะมีผังผืดเหมือนกับบางยังไงอย่างนั้นโอ้น่าขนลุกถ้าลุงได้เห็นนะแล้วก็น่าแปลกผมบอกแล้วก็เล่าให้ฟังตอนที่มันกระโจนเข้ามาเพราะคิดว่าสะกดจิตผมอยู่หมัดแล้วโชคดีที่ปลายน้อยหงส์พรายที่ผมเลี้ยงไว้ได้เข้ามากระซิบเตือนให้ตื่นจากภวังค์ถ้าไม่อย่างนั้นผมคงต้องสังเวยให้มันอย่างง่ายๆเหมือนกับปลาตายน้ำตื้นมันตัวอะไรวะฟังที่เองบอกมาข้าเองแก่จนหัวงอกป่านนี้แล้วยังไม่เคยเห็นมันเลยวะลุงทองพูดหรือว่ามันเป็นลิงปู่ข้างล่ะลุงเชิดพูดขึ้นเบาๆเหมือนกับไม่ค่อยแน่ใจลิงปู่ข้างโอ้ใช่แล้วข้านึกได้แล้วเชิดเป็นลิงปู่ข้างตามที่เองพูดนั่นแหละตาของข้าน่ะเคยเล่าให้ข้าฟังตอนที่แกยังไม่ตายก็ตอนที่ข้ายังเด็กนั่นแหละตาเล่าว่าไปนั่งห้ามในป่าพม่าแถบสารวินแกกับเพื่อนจะไปด้วยกัน3 คนเจอกับไอ้ลิงปู่ข้างนี่ละหน้าเป็นบางมันสะกดเพื่อน2 คนของแกที่ออกไปหาฟืนคือเพื่อนแกน่ะจะไปเอาฟืนมาก่อไฟใต้ห้าง2 คนนั่นเดินวนไปวนมาใต้ต้นไม้ที่มันนั่งอยู่เดินกันร่วมชั่วโมงอยู่ตรงนั้นจนตาของข้าผิดสังเกตก็เลยไปตามแกก็แปลกใจที่เห็นเพื่อนเดินวนไปวนมาอยู่หลายรอบเหมือนคนเดินเวียนเทียนรอบโบสถ์เมื่อพิจารณาดูก็เลยเห็นไอ้ลิงปู่ข้างนั่งจ้อง2 คนนั่นเขม็งคงรอให้หมดแรงล้มลงแล้วก็จะเข้าจัดการตาก็เลยซัดเปรี้ยงเข้าให้ด้วยกระสุนอาคมมันหนีหายไปแต่ตากับเพื่อนก็ต้องรีบเพ่นจากป่านั่นเพราะกลัวมันจะยกขยงกันมานี่แหละข้าจำได้แล้วอีตอนที่มันสะกดข้าน่ะใจมันลอยไม่รู้เรื่องเลยแล้วเองยิงมันได้ยังไงวะถ้าใจลอยน่ะปานที่เงียบมาตลอดถามขึ้นก็หงส์พรายที่ข้าเลี้ยงไว้มากระซิบเตือนผมตอบสั้นๆและทุกคนก็เข้าใจทันทีข้าเคยได้ยินแต่ลิงโป่งข้างแล้วของเองมันทำไมมันเป็นปู่ข้างวะก็เพราะว่ามันมีหน้าตาเหมือนบางยังไงล่ะก็เลยเรียกกันว่าปู่ข้างมันคนละอย่างกันคนละชนิดกันเอาละพวกเรานอนเอาแรงกันเถอะจะนอนกันได้ก็ไม่กี่ชั่วโมงแล้วพวกเราก็พากันนอนเอาแรงและพอที่ 4กว่าเราก็ออกเดินทางกันต่อไปแล้วก็ไม่มีวี่แววเจ้าลิงปู่ข้างนั่น
จนเกือบจะสว่างราวที่5กว่าผมก็พาทุกคนพ้นแนวป่าเข้าสู่ทางเดินเล็กๆที่มุ่งเข้าซอกผาที่มองเห็นไกลลิบในหลังซอกผานั่นแหละก็คือชุมโจรไอ้เสือหลองซอกผาที่สองข้างทางนั้นเป็นผายาวนับกิโลทางเข้ามีซอกผาขนาบซ้ายขวาหลังซอกผานั่นก็เป็นที่ราบมีค่ายครูที่อยู่ของโจรพวกมันอยู่กันเป็น10 ครัวเรือนมีเรือกสวนไรนามีสวนยางเหมือนกับหมู่บ้านทั่วไปซึ่งน้อยคนที่จะได้มารู้มาเห็นแบบนี้ผมยืนสำรวมจิตและลึกถึงหงส์พรายที่ผมตั้งชื่อให้ว่าปายน้อยในพักเดียวปายน้อยก็มาบอกว่ามีทางลัดเข้าอีกทางโดยไม่ต้องไปที่ประตูใหญ่หรือซอกผานั่นก็คือว่าพวกเราต้องเดินลัดเข้าป่าราวๆ1 กิโลแล้วก็เลาะแอบไปอีกทางเรื่อยๆจะมีทางด่านสัตว์ที่รกทึบแต่ว่ามันรกร้างไปแล้วทางนั้นแหละที่จะพาลอดเข้าถ้ำแห่งหนึ่งถ้ำนั้นยาวนับกิโลลอดใต้ภูเขาออกจากถ้ำก็จะเข้าสู่ชายป่าชายสวนของพวกชุมโจรทันทีแต่ถ้ำนี้แม้แต่พวกโจรก็ไม่รู้ว่ามีวิเศษเลยลุงทองว่าและพวกเราก็วกกลับแล้วก็ไปตามทางที่หงส์พรายได้บอกและราวๆ8 โมงเช้าพวกเราก็มาโผล่ที่ท้ายสวนยางในชุมโจรแห่งเขานางหยวดจับพวกเก็บน้ำยางสักคนแล้วก็ถามมันว่าไอ้หลองน่ะพักบ้านหลังไหนเชิดแล้วออกความเห็นก็ดีเหมือนกันนะแต่เราก็ต้องรอกันอยู่แถวนี้ก่อนถ้าอย่างนั้นนะจนราว9 โมงเช้าชายวัยกลางคนคนหนึ่งก็เดินผิวเปล่าร้องเพลงอย่างมีความสุขเดินใกล้เข้ามาเรื่อยๆในมือของเขามีถังสีดำที่มีน้ำยางอยู่ครึ่งถังเขากำลังเก็บน้ำยางและใกล้เข้ามาเรื่อยๆผ่านได้เข้าออกไปก็ชักปืนออกมาพลางร้องสั่งเอาละหยุดครวญเพลงแล้วก็ยกมือขึ้นตามพยักท้ายการพูดเสียงเฮี้ยมและแทนที่จะกลัวชายผู้นั้นปรับหัวเราะกากอย่างขบขันแล้วพูดอย่างยียวนกวนโทโสนี่พวกแกมาจากไหนวะข้าไม่เคยเห็นแต่ถ้าคิดจะมาปล้นที่นี่พวกแกคิดผิดอย่างมหันต์แล้วนี่แกรู้ไหมว่าที่นี้น่ะที่ไหน ถ้าไม่รู้ก็จะบอกให้เอาบุญก่อนตาย ไม่ต้องบอกหรอกพวกข้ารู้ที่นี่น่ะชุมโจรของไอ้หลองไอ้หมาหลบกัดปาดตอบอย่างเครียดแค้นพร้อมกับมีเสียงขึ้นแต่ปืนดังคลิกอย่าแล้วถ้าแกรู้แล้วว่าที่นี่เป็นชุมโจรแล้วแกต้องการอะไรวะถ้าแกต้องการเงินข้าไม่มีดอกโอ้ยถ้าแกอยากได้พวกแกน่ะต้องไปเอาที่พี่หลองหมอนั่นบอกพร้อมกับหัวเราะอย่างกวนบาทาเหมือนกับว่ามันจะปัสสาวะให้พ้นตัวไปก่อนพวกเราไม่ต้องการเงินแต่เราต้องการชีวิตแกถ้าแกอยากรอดนะแกจงนำทางเราไปหาไอ้หลองเราต้องการจะเจอมันและแกต้องรู้ว่าถ้าแกเล่นตุกติกแกตายผมพูดกับมันและกูเสียงโหดผมหันไปพูดกับเชิดเชิดเอ็งเอายามาให้ข้าน้อยเชิดรีบส่งห่อยาเล็กๆห่อหนึ่งมาให้ผมทันทีไอ้หมอนั่นจ้องมองอย่างงงจนการที่จ้องปืนอยู่เตะตูมเข้าที่ก้นของมันจนมันล้มลงนั่งพวกเขาปานตวาดอาปากด้วยปานสั่งเจ้าหมอนั้นอาปากด้วยความกลัวและยาในมือของผมก็เทพรวดลงในปากของมันผมเอามือบีบกรามทั้งสองข้างของไอ้หมอนั่นซึ่งก็คงจะเป็นสมุนโจรคนใดคนหนึ่งของไอ้หลองให้มันกลืนลงไปผมสั่งและชักมีดโค้งกรีบออกมาแนบกับใบหน้าของมันอย่าพี่อย่าทำอะไรผมกลืนแล้วครับพี่ดี
ทีนี้เองรู้ไหมว่ายาอะไรที่กายเองกินนะไม่รู้ครับก็ยาสั่งยังไงล่ะวะผมหัวเราะภายใน1 ชั่วโมงนับจากนี้ถ้าเองไม่ได้ยาถอนพิษเองจะค่อยๆทรมานจากการปวดและปวดบิดที่ลำไส้จนแทบจะทนไม่ได้เองจะตายอย่างช้าๆและทรมานแต่ยาถอนพิษก็อยู่ที่ข้าคนใดคนหนึ่งทีนี้เองเข้าใจแล้วใช่ไหมว่าเองน่ะควรที่จะทำตัวอย่างไรผมถามก็เข้าใจแล้วพี่อย่าทำอะไรผมเลยผมมีลูกอย่างเล็กแล้วก็เมียยังสาวอยู่ครับผมน่ะเพิ่งฉุดมาได้แค่2 ปีไอ้ชั่วเอ้ยเองนี่มันชั่วจริงๆที่ฉุดลูกสาวเข้ามาว่าแต่เองชื่ออะไรวะผมถามผมชื่อตัสครับเรียกผมว่าทนายตัสก็ได้ครับพี่อ้าวทำไมต้องเรียกเองว่าทนายตัสล่ะเชิดถามก็ไม่มีอะไรครับพี่คราวนี้ไอ้ตัสดูเหมือนมันจะพูดคล่องขึ้นก็คือพี่หลองก็เห็นว่าผมพอจะมีความรู้ด้านกฎหมายอยู่บ้างเรื่องกู้เรื่องยืมอะไรพวกนี้ก็เลยเรียกผมว่าทนายตัสครับก็ได้ให้ทนายตัสเองนะหากอยากจะได้ยาถอนพิษแล้วก็จงเร่งพาพวกเราไปยังที่ไอ้เสือร้องพักอยู่นะแล้วข้าก็จะให้ยาถอนพิษแกทันทีที่เราได้เห็นมันพี่ไม่หลอกผมนะไม่หรอกพวกเราไม่ใช่คนที่ผิดสัจจะเอาล่ะทนายตัสนำทางไปแล้วก็อย่ามีพิรุธใครถามก็ให้บอกว่าเป็นญาติมาเยี่ยมไปพวกเราตกลงกันว่าจะไปกับไอ้ทนายตัสแค่3 คนก็คือผมลุงทองและเชิดส่วนปลาในซ่อนแล้วก็พรางตัวแอบตามมาด้านหลังยายใครเห็นเป็นแผนที่2กันพลาดไอ้ตัสได้พาพวกเราเดินตัดผ่านสวนยาสวนสมรมที่มีสะพานไม้ไผ่วางพาดเหนือลำห้วยเล็กๆมันเป็นสะพานไม้ไผ่ที่สานขัดเข้าหากันเสมือนฝาเรือนทั่วไปแต่หนากว่าและสานทีกว่าถัดจากสะพานไม้ไผ่มองเห็นกระท่อมเล็กๆอยู่ไกลลิบซ่อนตัวอยู่ท่ามกลางแมกไม้ไอ้ตัดบอกว่าไอ้หลองกับรำเพยเมียคนใหม่ของมันอยู่ในนั้นแต่ป่านนี้ก็คงกำลังเสพสุขอยู่กับหล่อนมันรู้เพราะเคยแอบดูบ่อยๆเองนี่แย่มากไอ้ตัดเองมีเมียแล้วยังเป็นนักทำมองอีกหรือวะลุงทองถามอะไรหรือลุงทำมองผมไม่เข้าใจให้ทนายตัดถามก็คือแอบดูคนอื่นแบบที่เองแอบดูนั่นแหละเขาเรียกว่าทำมองเอาล่ะเองอย่ากระล่อนนับพวกเราไปเร็วแล้วก็อย่าพิรุธลุงทองสั่งและไอ้ตัดหรือทนายตัดก็ออกนำต่อไปแต่แล้วสิ่งที่เรากลัวว่าจะเกิดขึ้นมันก็ได้อุบัติขึ้นจริงๆเมื่อทนายตัดที่เดินนำอยู่จู่ๆมันก็ออกวิ่งสุดฝีตีนพร้อมกับตะโกนโวกเวกช่วยด้วยมีคนบุกเข้ามาชุมชนของเราช่วยด้วยทนายทัศน์ตะโกนไปพรางก็วิ่งไปพรางเชิดได้เล็งปืนไปที่ขาของมันแล้วก็ยิงทันทีไอ้ตัดหรือทนายตัดชื่อที่มันภูมิใจล้มคว่ำและเสียงปืนนัดนั้นก็ได้ปลุกไอ้พวกเด่นคนที่ยังนอนขี้เศร้ากันอยู่ตามกระท่อมเล็กกระท่อมน้อยให้ทะลันพรวดกันออกมาหลังละ2 คนบ้าง3 คนบ้างจนในที่สุดก็รวม20-30 คนเลยทีเดียวที่เป็นผู้ชายล้วนๆไม่นับผู้หญิงที่ยังคงอยู่ในกระท่อมไอ้ทนายตัดมันกล้าทรยศไอ้สารเลวอีก1 ชั่วโมงแกก็จะรู้ว่านรกมีจริงเชิดตะโกนร้างยิงไปรอบๆที่บัดนี้สมุนโจรได้เฮโรสารพาหน้ากันมาแล้วอย่างกระเฮี้ยนกระหือรือได้ทันใดนั่นผมก็สังเกตเห็นไอ้ทนายตัดมันค่อยๆคลานแต่ย่องแล้ววิ่งตรงไปยังกระท่อมหลังหนึ่งที่ดูใหญ่กว่าหลังอื่น
ชายร่างหนาตัวดำสนิทค่อยๆลงจากกระท่อมและจากกล้องส่องทางไกลที่ผมพกติดย่ามมาเป็นประจำทำให้เห็นชัดว่าท่าทางมันน่าจะเป็นตัวหัวหน้าผมรีบส่งกล้องให้กับเชิดทันทีเพราะว่าเชิดเคยปะทะกับเสือหลองย่อมรู้จักมันดีเชิดรับไปดูปุ๊บก็บอกนั่นแหละมันละลุงทองได้ถามว่าก็แล้วเราจะเอายังไงต่อวะตอนนี้นะพวกมันดาหน้าก็มาหมดมุดปลวกไม่กลัวลูกปืนเลยวะแต่ว่าแล้วก็ยิงไปที่ไอ้คนหนึ่งที่ทะเลทะลาเข้ามาเสียงเปรี้ยงเปรี้ยงดังตลอดเวลาทั้งสองฝ่ายเรียกว่าใครพลาดก็เป็นอันทิ้งถึงเอาอย่างนี้นะผมออกอุบายแกล้งแพ้แกล้งทำเป็นลูกปืนหมดไม่ต้องไปยิงโต้พอมันเข้ามาใกล้กันหลายตัวก็ให้กินลูกแตกก็แล้วกันผมหมายถึงระเบิดดีเข้าท่าว่าไม่เสียแรงที่แกไปรบอยู่หลายปีนั้นก็เอาตามนี้เชิดว่าพวกเราแกล้งทำเป็นยิงกับปิบกับรอยแล้วก็ค่อยๆเงียบลงเหมือนกับว่าลูกปืนหมดและไอ้หลองมันก็ต้องหลงกลแน่ๆกล่าวว่าแล้วไอ้หลองก็หลงกลทันทีตามประสาโจรป่าไอ้เจี๊ยบเองเข้าไปดูสิว่าตายกันหมดแล้วมั้งไอ้3 ตัวนั้นน่ะเสียงเสือหลองสั่งสมุนอย่างหงุดหงิดเขากำลังนอนกกรำเพยอย่างสุขารมณ์จู่ๆไอ้บ้าที่ไหนก็ไม่รู้ดันบุกเข้ามาขัดความสุขซะนี่ในท่าทางมันไม่บ้าก็ไม่ธรรมดาแน่ๆที่กล้าบุกถ้ำเสือหลองคิดฝ่ายไอ้เจี๊ยบลูกสมุนก็ค่อยๆก้มๆเงยๆของตัววิ่งเข้ามามันเห็น2 คนนอนตะแคงอยู่1 คนอีกคนนอนคว่ำแค่นั้นมันก็รีบตะโกนบอกเสือหลองอย่างลืมเฉลียวใจว่ามีผู้บุกรุกกันมา3 คนตามที่เห็นตายแง่แก่หมดแล้วพี่กล้าไปว่างั้นเสียงไอ้เสือใหญ่นามฉลองว่าอย่างไม่ยี่ละแต่เห็นความตายเป็นเรื่องธรรมดามันเดินอาดเข้ามาทันทีและนั่นผมที่คอยทีอยู่แล้วพอระเบิดกระสุนใส่มันทันทีชนิดเผาขนขณะที่ลุงทองที่นอนตะแคงอยู่ก็งัดลูกเกลี้ยงออกมาแล้วคว้างไปที่ลูกสมุนนับ10ของเสือหลองทันที2 ลูกศรเสียงเปรี้ยงจากปืนของผมและเสียงตูมๆจากระเบิดชนิดลูกเกลี้ยงดังสนั่นหวั่นไหวสะท้านไปทั่วชุมโจรนายหลองกระเด็นผางด้วยแรงอัดจากลูกตะกัวในขณะที่เราสมุนต่างก็ล้มระเนระนาดบางคนก็ฟุบอยู่กับที่ไอ้ที่รอดก็เจ็บมากบ้างน้อยบ้างเรียกว่าแผนนี้เป็นแผนเด็ดจริงๆโดยที่ผมเองก็นึกไม่ถึงว่าจะประเด็นศึกได้สำเร็จภายในไม่ถึง10 นาทีลุงทองที่อยู่ใกล้กันตรงที่ไอ้เสือหลองล้มคว่ำก้าวตรงไปที่ร่างของมันพรางใช้ตีนกแก่เขี่ยไปที่สีข้างของมันเพื่อให้มันพลิกหงายขึ้นมาและจับพลันนั่นเสือหลองที่ผมและลุงทองนึกว่าตายไปแล้วกลับพลิกตัวแล้วใช้มือกระชากลุงทองอย่างแรงลุงทองอุทานแต่อุทานเสียงหลงก่อนที่จะเสียหลักล้มลงก้นจำเบ้าและไอ้หลองก็ถือโอกาสนั้นมันชักมีดพกออกมาเงื้อขึ้นสุดแขนหมายจะจ้วงแทงที่ลำคอของลุงทองและเสียงเปรี้ยง2 นัดซ้อนก็ดังขึ้นจากโคกด้านหลังเป็นปานนั่นเองที่แอบอยู่จนนาทีสุดท้ายและก็ได้ช่วยชีวิตลุงทองไว้อย่างวุดวิดเสือร้องโอ๊กอย่างจุกเสียดและก็เจ็บปวดอย่างแสนสาหัสมันหงายหลังลงอีกครั้งไอ้นี่มันหนังเหนียวเชิดบอกปักพวกใจผมว่าข้ายิงไปครั้งแรกโดนเต็มนึกว่ามันไปแล้วที่ไหนได้มันกับเล่นลุงทองซะนี่ดีนะที่ได้เองนะมาช่วยทันเวลาว่าแต่ว่าเองน่ะหายไปซ่อนที่ไหนวะผมถามข้าก็แอบอยู่ข้างกระท่อมของไอ้ลูกน้องมันนั่นแหละรอโอกาสเหมาะอยู่เองมาได้จังหวะจริงๆนั่นไอ้หลองขยับตัวอีกแล้วไ
อ้นี่น่ะมันร้ายจริงๆผมพูดปานได้ปราดเข้าไปพร้อมกับจ้องปืนไปที่ร่างของมันที่กำลังลุกขึ้นปังปังก็ปล่อยกระสุนไปที่ร่างของไอ้ร้องอย่างข้างแขน2 นัดซ้อนนี่สำหรับปู่ย่าของข้าปานคำรามแล้วก็ระเบิดกระสุนอีก2 นัดปังปัง2 นัดนี่สำหรับป้าแล้วก็หลานของข้าเสือร้องกระเด็นกระดอนแล้วก็ตัวงอทุกครั้งด้วยความขัดยอกและเจ็บปวดอย่างทารุณเมื่อโดนยิงอย่างเผาขนลูกกระสุนทั้ง4ไม่สามารถที่จะทะลุทะลวงร่างกายของไอ้ฉลองเสือร้ายแห่งเขานางยวนได้เลยไม่มีเลือดซักหยดไหลออกมานับว่ามันมีวิชาอยู่ยงคงกระพันของแท้แต่อนิจจาเอ๋ยลูกกระสุนจากผมบ้างจากเชิดบ้างแล้วก็จากปานที่ประเคนใส่มันถึงแม้ว่าไม่สามารถที่จะทะลุทะลวงร่างกายของมันแต่ก็สร้างความเจ็บปวดและบอบช้ำที่อวัยวะภายในเป็นอย่างมากเพราะเหมือนโดนกระทุ้งโดยท่อนสูงขนาดย่อมและในที่สุดไอ้ร้องก็ถึงกับกระอักออกมาเป็นเลือดสดๆสีดำคล้ำมันหายใจหอบทีเร็วแทบจะไม่มีเรี่ยวแรงและพอมันอ้าปากจะพูดปานก็ยิงตูมเข้าไปในปากเสือร้องเป็นคำสุดท้ายในตาเลือกรานมือ2 ข้างเกร็งและสั่นกระตุกละลิกแต่นั่นยังไม่น้ำใจของปานขอยิงและยิงเหมือนกับคนบ้าปากก็รำพึงถึงปู่และย่าและป้ากับหลานและพวกเราก็มัวแต่ให้ความสนใจในเหตุการณ์ตรงหน้าจนลืมพวกลูกพริ้งหรือลูกสมุนของมันไปชั่วขณะแต่เสียงเปรี้ยงก็ดังลงมาจากโคกด้านข้างพร้อมกับควันจากปากกระบอกปืนของใครคนหนึ่งไอ้ตั๊กทนายผมตะโกนใช่ไอ้ตั๊กทนายยังอยู่มันยังไม่ตายจากแรงระเบิดเมื่อครู่แต่ขาของมันก็โดนแค่เฉียดเมื่อตอนโดนยิงครั้งแรกแต่ตอนนี้มันก็รัวกระสุนระลอกใหม่ใส่พวกเราพร้อมกับกลด่าสาปแช่งพวกเราตายกันให้หมดไอ้พวกบุกรุกพวกแกฆ่าลูกพี่ของข้าพวกแกอย่าอยู่เลยมันร้องอย่างโกรธาและให้ตายเถอะตอนนี้ในมือของมันกลับมีระเบิดมือถึง2 ลูกมันชูระเบิดหลาพรางพูดข้าจะแก้แค้นไอ้พี่เองพี่ร้องพี่ไม่ต้องห่วงต่อไปชุมโจรนี้แล้วก็รำเพยเมียของพี่ข้าจะดูแลเองหลับให้สบายเถอะพี่หลับให้สบายเถอะพี่พูดจบเจ้าทนายตั๊กก็ง้างสลักและอันใดนั่นอยู่ๆมันก็กลับชะงักค้างอยู่อย่างนั้นพร้อมกับลดมือลงแล้วก็เอามือไปกำที่ท้องอย่างเจ็บปวดและทรมานโอ้ยเจ็บเหมือนไส้จะขาดใช่แล้วที่มันเจ็บก็เพราะว่าตอนนี้ยาสั่งได้ออกฤทธิ์แล้วแสดงว่าครบชั่วโมงพอดีและไอ้ตั๊ดหรือทนายตั๊ดตามที่เพื่อนมันเรียกก็ลืมตัวไปซะแล้วว่ามันถือระเบิดอยู่และสลักก็ง้างออกแล้วแต่กว่าที่มันจะนึกได้เสียงตูมใหญ่2 ตูมก็ดังขึ้นสนั่นหวั่นไหวและบัดนั้นก็ไม่มีแม้แต่เสียงร้องจากไอ้ตั๊ดเหมือนกับไอ้เสือฉลองหรือเสือหลองโอ้อนิจจาไม่ว่าเก่งหรือมีวิชามาจากไหนก็ยังแพ้อำนาจทำลายล้างแรงอัดอันมหาศาลของระเบิดอยู่ดีคงจะสิ้นกันทีกับชุมโจรนรกแห่งเขานางยวนที่ได้ลักปล้นฆ่าฟันคนแถบนี้อยู่หลายปีและพวกที่รอดตายต่างก็หนีเอาตัวรอดหลบหนีจากกบินเมืองกันอีกต่อไปจบสิ้นภารกิจสิ้นเรื่องสักทีปู่กับย่าคงตายหลับแล้วปานรำพึงและพวกเราต่างก็ถอนหายใจอย่างโล่งอกและ2 วันนับจากนั้นตอนนี้พวกเรา
ต่างก็นั่งกันอยู่ที่บ้านของผม และทุกคนต่างก็ยกค็อกเทลบ้านป่าที่ผมบรรจงทำอย่างสุดฝีมือขึ้นมาซดกันดังโฮกอย่างมีความสุข พวกเราก็คงต้องแยกย้ายกันไปตามภารกิจหน้าที่ของตัวเอง แต่เราก็จะรวมตัวกันได้ตลอดเวลาตราบใดที่คนใดคนหนึ่งเรียกร้องและต้องการ เพราะเพื่อนย่อมไม่ทิ้งเพื่อนอย่างแน่นอน เพราะว่าเรานั้นคือเพื่อนกัน เพื่อนกันนั่นเอง จบบริบูรณ์